เอาละทุกคนกลับมาแล้วนะครับสำหรับ React Series ลมหนาวและ2เรานั่นเองนะฮะซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่9กันแล้วนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าความเขินความน่ารักนะฮะของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะฮะเพราะ EP ที่แล้วเนี่ยพี่หลินของเรานี่คือโอ้โหมันท็อปฟอร์มจริงๆนะฮะทุกคนคือรู้แหละว่าตอนนี้เนี่ยเวลามันเหลือน้อยมากๆนะฮะด้วยความที่อินกัวเองเนี่ยก็ต้องย้ายออกนะฮะจากห้องแล้วด้วยนะครับรวมถึงการแข่งขันในบอลเนี่ยก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่แข่งขันจบนะฮะตัวอินกัวเนี่ยก็ต้องกลับประเทศนะฮะทุกคนทีนี้แหละก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแน่และสุดท้ายเนี่ยหลินอี้หยางเนี่ยจะยอมกลับประเทศให้กับอินกัวหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอชมกันต่อนะฮะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาแล้วดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมใน EP นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับนี่นายบอลอะไรยังไงพี่ชายฉันจองคลับสนุกเกอร์ใต้โรงแรมเอาไว้หมดแล้วทุกคนอยู่นั่นกันหมดฉันจะไปหาโค้ชสักหน่อยถ้าคุณไม่รีบร้อนแล้วก็อยากจะไปหน่อยไหมล่ะถ้าคุณอยากให้ผมไปผมก็จะไปว้าเริ่มเลยเหรอบิเล่นดูรุ่นน้องมาแล้วเหรอรุ่นพี่วันนี้มาเช้าขนาดนี้เชียวเสียวกลัวฉันกะไว้แล้วว่าเธอน่าจะมาตอนเย็นไงๆโค้ชของฉันเรียกหาค่ะแล้วทำไมทุกคนถึงได้มากันหมดเลยล่ะเดิมฉันอยากจะเข้าร่วมทัวร์แชมเปี้ยนชิพแต่พี่หงบอกว่าให้พวกเรามาที่นี่ก่อนน่าจะเพราะเป็นห่วงเธอมาเข้าร่วมการแข่งขันอาชีพเพียงคนเดียวอ๋อแล้วโค้ชฉันล่ะคะก็รอเธออยู่แต่เมื่อกี้ฉันเพิ่งเห็นโค้ชหวังมาคุยกับเขาได้เลยงั้นฉันไปหาโค้ชก่อนนะเอาแล้วคุณผมจะรอคุณอยู่นี่ทิ้งไว้ที่นี่เลยเหรอได้ค่ะอย่างมากก็20 นาทีหรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมงไม่นานค่ะไม่ต้องรีบเดี๋ยวนี้มันแสดงความเป็นเจ้าของแล้วนะแสดงตัวแล้วนะไม่คันไม้คันมือหรอฮะอีหยังนายยินดีที่ได้รู้จักอ๋อสวัสดีเล่นสนุกเกอร์ไหมก็บางครั้งเป็นงานอดิเรกเหรอเนี่ยเข้ามาในคลับสนุกเกอร์ที่เราเปิดเฉิงเหมาเอาไว้ตามกฎแล้วต้องตีลูกแบบติดต่อกันให้ได้ก่อนไม่เล่นสนุกเกอร์พูลเหรอไม่เล่นงั้นตั้งสนุกเกอร์แบบจีนให้เขาใช้โต๊ะของโต๊ะพูลแล้วกันโอ้ยจะให้ที่เข้าเล่นมาในไม่ได้ห้องที่เราเหมาได้ถ้าไม่ใช่คนกันเองก็เป็นเพื่อนถ้าอยากจะเป็นเพื่อนกันก็ต้องทำให้ได้ไม่อย่างนั้นทุกคนจะไม่ยอมรับนอกจากนายจะบอกว่านายไม่เคยแตะมันมาก่อนไม่เข้าใจเลยสักนิดเราก็จะไม่บังคับนายเนี่ยกดดันจนต้องเล่นแล้วเนี่ยโต๊ะไหนล่ะ ไหนว่าไม่เคยเล่นสนุกเกอร์ใช่ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ได้แปลว่าไม่เคยเล่น จะวางลูกสีแดงยังไงก็ได้ 50 ลูก ถ้าไม่ลงห่วง3 ครั้ง ถือว่าฉันแพ้ได้เลย เขาน่าจะเป็นคนในแวดวงนี้ มองออกแล้วเผชิญหน้ากับเราคนต้องเยอะแยะ ยังไม่ลนลานเลย แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามีความสามารถ อย่าแกล้งเขามากนักเลย ให้เขาได้เปิดแบบง่ายๆหน่อย ยังต้องรักษามารยาทอยู่บ้าง รอดู ง่ายไป ใช้ได้เลยนี่ ลูกที่ 2 ว้าว ลูกที่ 3 อัจฉริยะปะน่ะ มาละมาท่านี้ละ แต่ว่านะตอนนั้นน่ะเสียดายจริง ๆ สวัสดิการไม่ค่อยดี เขาเก่งกว่าพี่ชายเธอซะอีก แต่กลับไม่ได้ทุนอะไรเลย ถ้าเป็นตอนนี้แล้วก็น่าจะซื้อบ้านได้หลายหลังแล้ว มาคุยเรื่อง แต่ก่อน อี นะ ก ไม่เป็นไร อายุยังน้อย อนาคตยังอีกยาวไกล แฟนเธอเหรอ เฮ้ย หลี่ชิงเยียนน่ะกำลังสู้กับเขาอยู่ อ่ะ ฉันไปดูเขาหน่อยนะ กลัวอะไร คนคนนั้นของเธอกำลังได้หน้าเลย อืม พวกเขา เอา ก็ อยู่ แค่การฝึกซ้อม มากๆ พื้นฐานเองไม่ได้แข่งจริงๆซะหน่อย แค่วางลูก 50 ลูก แล้วยิงทีละลูกทีละลูก เหมือนเล่นเลยล่ะ ดูแล้วรุ่นพี่คนนี้เนี่ย จะเอ็นดูรุ่นน้องพวกนี้มากเอาการ ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ การแข่งนั้นสำคัญกับพวกหลีชิงเหยียนกำลังจะมาถึง ถ้าเป็นการแข่งจริง ๆ ทันทีที่จิตใจหวั่นไหว ก็จบเหแล้ว จัดวางลูกแบบนี้ดูก็รู้ว่าน่าจะรักษาความรู้สึกของพวกเขา แต่คนนี้รู้ความจริง หลี่ชิงเหยียนอาจจะไม่แพ้ก็ได้ เขาเป็นลูกศิษย์ที่พี่เสี่ยวตงภูมิใจที่สุดนี่ ๆ คนด้านในผู้นั้นน่ะเป็นคนที่ทำให้เมืองเซลตงแพ้อย่างราบคาบจนทำอะไรไม่ได้ พี่ชายฉันไม่ได้อ่อนแอแบบนั้นมั้งคะ แต่นี่แข็งแกร่งเท่านั้นเอง โอ้ ใช้ได้นี่นายโอ้โห เรียบ มาช้าเกินไปแล้วไม่ทันเห็นอะไรสนุก 50ป่ะ ๆ ไม่มีอะไรน่าสนุกหรอกแค่ฝึกซ้อมง่ายๆซ้อมมือเฉย ขอแนะนำหน่อยนะคะ นี่โค้ชฉันค่ะ โค้ชเฉิน สวัสดีครับโค้ชเฉินลินอี้หยางครับเฉินฟ้า นี่เขาเก่งมากเลยนะ เมื่อกี้ยิงลงหมดเลยอะ ส่วนคนนี้ก็คือหลินอี้หยางที่ฉันเพิ่งได้ยินชื่อก่อนจะมาที่นี่ เป็นนักกีฬารุ่นแรกพร้อมกับพี่หกของพวกเธอ น่าล่ะ ฉันก็ว่าทำไมถึงได้เป็นมืออาชีพขนาดเนี้ย ระดับพี่6เลย ยิน นะ ดีที่ได้รู้จัก แนะนำตัวหน่อยไหม คุณต้องไปขึ้นรถไฟไม่ใช่เหรอคะ อ๋อ ต้องไปแล้วล่ะ ฉันไปส่งคุณนะคะ รีบไปเถอะเดี๋ยวสาย ได้ มีมาดมีความสามารถดี บุคลิกองอาจดี คู่ควรกับเธอดีนะ ไปเถอะ เฮ้ย เราชอบอ่ะ มีแต่ เดี๋ยว คนแบ ฉั บ นรีบกลับมานะคะ ซัพพอร์ตความรักครั้งเนี้ยเฮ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 ้ย ผม
ผมขอ5 นาทีไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอก เดี๋ยว I never was so sure to say it out, but maybe it's too much to hold it down, to live a life under the starlight. So would you say it back? Dive in the direction and let the stars out in yes finally จุดแรก EP 9นะทุกคนบันทึกไว้หน่อย หลังจากนี้นี่คือรัวๆแน่นอน love and shine. We might have made a few mistakes, but love and shine. The only way to find ourselves to love and shine. No matter how the snow is falling. Ooh. เหมือนเดิมนะ สุดสัปดาห์ผมกลับมา เดี๋ยวนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยทุกคน อินกลัว อินกลัว นอกจากแล้วยังมีอย่างอื่นจะพูดไหม กว่าจะเจออีกทีก็สัปดาห์หน้า พวกเราส่งข้อความคุยกันก็ได้นี่ค่ะ ฉันไม่ได้จะไปสัปดาห์นี้ซะหน่อย ต้นเดือนเมษายน รอผมกลับมานะ อย่างเร็ว ก็พฤหัสหน้า เดี๋ยวนะกระชับเวลาเขามาอีกนะ ไม่ต้องรอสุดสัปดาห์ โอ้ย แบบ ผ นี้ ม แหละ ก็คิดว่าอย่างนั้น ใช่เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวค่ะ หลิงอีหยาง อ๋อ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งหลายสัปดาห์ เอ๊ะ นี่มันโรงแรมของพวกนักกีฬานี่ เอ๊ะ หรือว่านาย อ๋อ ไม่ใช่ ผมมาส่งอินกัว อ๋อ เดี๋ยวต้องไปขึ้นรถไฟไปก่อนนะ โอเคนะ คบกันเร็วขนาดนี้เชียว ใช้ได้นี่ Wi-Fi Yes ขอโทษนะคะ พวกเราต่อกันเถอะ อันนี้ โอ้โห ดูสิพอ first kiss แล้วก็ต้องแยกกันแล้วอะ ขอฉันคิดเดี๋ยวว่าจะถามคุณยังไงดี คือว่า คุณมีแฟนไหมคะ อยู่ที่นี่นะ หรือว่าคนที่คุยกันอยู่ ส่งปะอันนี้ส่งหรือเปล่า คิดอะไรนะ อะไรอีกอะอย่าบอกว่าจะกลับไปหานะ คิดอะไรนะ ไม่ได้กลับหรอกวันเนี้ย เมื่อกี้บนรถไฟไม่มีสัญญาณ แต่เชื่อผมเถอะ ผมจริงจังกับคุณนะ โอเค จริงจังมาก ขึ้นมาหาสัญญาณ โอเค ๆ เชื่อผมเถอะ
ชื่อ เอาอะไรมาไม่เชื่อ เดี๋ยวฉันไปส่งคุณค่ะกำลังจะออกไปข้างนอกแล้วเจอกันที่สถานีรถไฟรอฉันเดี๋ยวนะคะ น่ะ ได้งั้นคุณนั่งรถรางที่อยู่ตรงหน้าประตูโรงแรมมาแล้วกัน ผมอยู่ที่อีกป้าย โอ้โหบรรยากาศ เนี่ยมันเหมาะกับการมีความรักจริงๆเนาะ เสียวกลัว เสียวกลัว อันนี้ฮะ พ่อแม่เธอให้ฉันช่วยเอาของมาให้ เดี๋ยวเอามาให้นะ รอฉันกลับมาแล้วค่อยว่ากันนะคะ กลับมากินข้าวด้วยกันหรือเปล่า เดี๋ยวรอ เออไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ไม่ต้องรอฉันหรอก ฉันนัดรุ่นพี่เอาไว้ตอนเย็นนะ อืม คนนี้ก็ใช้ได้เลยนะเนี่ย เธอนี่นะ ส่องเขาไปหมดเลยนะ มิสซิส ฉันนี่มันเห็นคนหล่อแล้วไม่มีสติอะไรเลย 他们说必须有勇气穿过沼泽和丛 ไม่ 林， ต้องแปลกใจ 过了考验的感情才会加分。Oh yes, I know。我以为在过去的记忆里，少有什么值得被牢记。 มาแล้วรถราง 想要再选择不少，不必太渺小，都不可靠。直到我在报时时分遇到你，和你有关的一切都是我 นี่ถ้าไปข้างหน้าก็จะถึงแล้วเอาละ นี่พวกนายรอด้วย เร็วเข้าสิอย่าช้าช้า ใช่มากเลยนะหล่อไปถึงได้ เธอยังจะแวะวีดอีก ไม่ได้เขามีแฟนแล้ว 我和你的距离从此变得亲密，我开始问你。他们说，如果看到最美的落日和星星，一定要标出生落梦时分。他们说，必须有勇气穿过沼泽和丛林，经过了考验的感情才会加分。Oh yes, I know。直到我在报时时分。 ไม่ได้ลงเหรอ 和你有关的一切都是我生命的减分，我的呼吸，我的节奏和情绪，看世界的眼神变得无比认真。 ไป 当我在选择时分，拥抱 ยังไงก็เจอโค้ชไปแล้ว ส่งคุณไปที่ป้ายรถก่อนค่อยกลับ ก็น่าจะไม่มีปัญหา ก่อนหน้านี้คุณมาหาฉันตลอดเลยให้ฉันไปส่งคุณบ้างเถอะค่ะ ถ้าคุณยังเงียบ ฉันจะลงป้ายหน้าแล้วนะ ผมพูดจาไม่น่าฟัง พูดมากไปก็กลัวทำคุณโกรธ พูดมาเถอ เมื่ ะ อก่อนคุณก็เป็นแบบนี้เหรอคะ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้ากับผู้ชายด้วยกัน ไม่มีอะไรต้องระวัง แล้ว กับผู้หญิงล่ะคะ ผู้หญิงเหรอ น่าจะกลัวผมกันหมดมั้ง ก็เลยไม่ค่อยมีใครคุยกับผม ไม่มีผู้หญิงที่คุณอยากจะเป็นฝ่ายเข้าหาเลยเหรอ ไม่เคยเลยงั้นเหรอ คุณไง ไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ ใครบอกว่าคุณไม่เคยเข้าหาใครล่ะ คุณตามจีบฉันนี่นะ ใช่ ทำไม
ไมถึงได้ถามผมล่ะว่า มีแฟนไหมที่มหาวิทยาลัยนะ ก็ ฉันรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป ฉันก็เลยกระวนกระวายใจนะ งั้นคุณลองบอกผมหน่อย ว่าผมควรพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจยังไง ฉันมาส่งคุณแล้วนะคะยังจะต้องพิสูจน์อะไรอีก ถ้าไม่เชื่อใจคุณ ฉันก็คงไม่มาหรอก อืม ที่ผ่านมา ผมไปเรียนทุกวันทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ซ้อม ปีนี้เรียนจบ อยากให้เวลา1 วันยาวนานเหมือน3 วัน หางานทำเรียนซ่อม ยื่นปริญญาเอกในต้องซ้อมเป็นประจำอีก ส่วนช่วงนี้นะ แน่นเนาะ ต้องไปมา2 เมือง เนี่ย เชื่อผมเถอะนอกจากนอนหลับกับคุณแล้ว ไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นเลย ว้าว นอนหลับกับฉัน ละลายได้เลยนะ ว่ายังไงอะ แชทปะแชท ผมใช้คำไม่ค่อยเหมาะ แต่ว่า คุณเข้าใจความหมายก็พอ โอเค นอนหลับกับคุณ จับมือกันได้แล้วเนี่ย เป็นแฟนกันแล้วนั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้อง กูเลยดีขนาดนี้นะทุกคน ตอนนั้นอาจจะก็ว่าเราแบบคลั่งแล้วนะ เจอเรื่องนี้เข้าไปคือแบบ โอ้ my god มีคาร์ ผมจะรีบกลับมา ค่ะ งั้นผมไปก่อนนะ อ๋อ เข้าไปไม่ได้หรอกเข้าไปไม่ได้หรอก ผมจะเรียกรถให้ นั่งรถกลับไปนะ อ่า ดูเขาสิ ดูเขาสิ ฉันนั่งรถรางกลับไปทางเดิมก็ได้ สบายดีค่ะ รถมาถึงแล้วรีบไปเถอะเป็นเด็กดีนะ โอ้โหโอ้โอ้เนี่ยพอยิ่งทำในสิ่งที่แบบ ไม่ได้แบบคาดหวังอะมันยิ่งได้ใจนะทุกคน ใช่คุณหลินที่เรียกรถหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ ได้ครับ ขึ้นรถเถอะ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ โอ้เฮ้ ถ้าไม่รังเกียจผมช่วยอุ้มเด็กได้นะ ขอบคุณค่ะ ไงหนูน้อย ทุกสุดสัปดาห์ฉันต้องพาลูกกลับบ้านไปหาพ่อแม่
ดังนั้นฉันเลยนั่งรถขบวนนี้บ่อย ครับ ๆอ๋อโอเค ไม่เป็นไรแล้วนะ อืม คุณดูสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีเลย ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ โอเค อยากได้น้ำร้อนหรือว่าอะไรไหมคะ บอกฉันได้เลยนะ ฉันมี อ๋อ ขอบคุณไม่เป็นไร เป็นไรอะแบบขึ้นรถปุ๊บ หลับเลย อ๋อ มา Is it the sunshine call? แต่จริงๆก็เหมือนไม่ได้นอนเลยนะทุกคนเมื่อคืนอะใช่ไหมไม่ได้นอนเลยนะ ใช้ร่างกายหนักหน่วงมากพี่หลิน Everything we did these 2 months. Love with you, how'd you still all โดนตัดไฟปะ through our hearts? You can't take ไม่ได้นะ เราจะเปิดฮีตเตอร์ยังไง I never dreamed of this day till I met you. Love is what we are, that you and I have been. Never did I think to ever have you and kiss you. Love is so bright and it feels so unreal. So finally, just let me be your man. Bittersweet, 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 so bittersweet, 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 please, my dear. Love is what we are, that you and I have been. Never did I think to ever have you and kiss you. Love is so bright and it หนาว feels อ่ะ so ทุกคน unreal. So finally, just let me be your man. ไม่สบายด้วย ผมถึงแล้ว บล็อกเลยบล็อกเลย เสียวกลัวๆหืมคิดถึงผู้บ่าวอยู่แล้ว คิดถึงบูบ้า ไม่ใช่สักหน่อย ก็เห็นว่าเขาน่ะไม่ส่งข้อความตอบกลับอะไรฉันมาเลย ไม่รู้ว่าเขาถึงมหาลัยโดยสวัสดิภาพหรือเปล่า แต่ว่าเขานะ่ะโตกว่าเธอนะ เธอจะต้องเป็นห่วงเขาขนาดนี้ด้วยเหรอ ก็สัปดาห์ที่แล้วเขาส่งข้อความมาบอก อืม อืม ถ้าถึงแล้วบอกฉันด้วยนะคะ เอ๊ะ เตรียมตัวเข้านอนได้ ฉันไปแปรงฟันก่อน พิมพ์ไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าถึงแล้วอะทำไมอะ ฉัน
ขอคุยกับเธอหน่อยนะเสี่ยวกัวเธอสองคนตอนนี้ถือเป็นรักทางไกล เธอก็เริ่มเป็นกังวลแล้ว งั้นถ้าเธอแข่งเสร็จแล้วกลับประเทศไปจะทำยังไง กลายเป็นรักทางไกลแบบคนละประเทศไม่ใช่เหรอ คู่รักที่อยู่กันคนละที่รอบตัวฉันน่ะมีไม่กี่คู่หรอกนะที่ไปกันได้เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงอยู่กันคนละประเทศอย่างเธอมันคนละเรื่องกันเลยอะ อันนี้ก็น่าคิด ที่จริงฉันก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้น ไหนๆก็เริ่มแล้ว งั้นก็พยายามให้มากก็พอ อืม ก็จริง งั้นเธอก็สู้ๆนะ เราว่ามีโอกาสที่อย่างน่าจะกลับ ความรู้สึกนะเขาจะไม่ปล่อยอินกลัวหรอก ไฟติดแล้ว แค่ไฟดับเหรอ โอเค แค่ไฟดับ คิดว่าโดนตัดไฟ เอาไม่ได้เซ็น โอ้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ผมถึงแล้ว คงไม่ใช่เพิ่งถึงหรอกใช่ไหมติเซีย ผู้ชายเริ่มเซ็น ผู้บ่าวเริ่มเซ็น พิมพ์มาอย่างดี มีเรื่องอะไรระหว่างทางหรือเปล่าคะ ถึงได้ถึงดึกจัง โอ้โหตายเบลอด้วยนะเนี่ย ดึกดื่นแบบนี้ จะต้องกลับไปทำอะไรที่บ้านแน่เลย อาบน้ำเข้านอนอะไรแบบเนี้ย หลับท่านี้เลยเหรอ บุคคลสำคัญที่เชื่อมทั้งสองคลับเข้าไว้ด้วยกันมาแล้ว พูดจาดี อืม แข่งขันกับนายมาตั้งหลายปี ยังจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันดีใจมากจริง ๆ ไม่จบไม่สิ้น ไม่จบไม่สิ้น เธอยิ้มอะไร ฉันคิดว่าทั้งสองคนเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันนะสิ ไม่ถือเป็นศัตรูหรอกเขาแข่งแพ้ตลอดลินอี้หยางจะมาอีกทีเมื่อไหร่ เขาจะมาตอนสุดสัปดาห์ เขาต้องเรียนหนังสือดังนั้นปกติจะมาช่วงวันหยุดนะ ความสัมพันธ์เป็นไงบ้าง อุ๊ปส์อุ๊ปส์ ก็ดีนะคะ อืม เขายังเรียนหนังสืออยู่ ดีทั้ง ไม่มีทางที่จะ คู่ แข่งกับ เลยอะ เราสองคน เอาดี ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน หยุดเลย ฉันไม่ได้รังเกียจเขาซะหน่อย ฉันว่าดีออกจะตายไป ในสายตาฉันมันเป็นข้อดีเลย พี่พูดซะเสียหมดเลยอะ เอาหน้าไปซ้อมเถอะปะ พี่ไม่ไปซ้อมเหรอ ฉันนัดคลาไปขี้เอาไว้ไม่ได้อยู่ที่นี่ ๆ ไป
เยอะ พวกนายเมื่อกี้ซุบซิบอะไรกันเหรอ พี่ชายเธอเหมาห้องเอาไว้ ฉันถามเขาว่าพอจะแบ่งครึ่งให้ได้ไหม ฉันจะได้ไม่ต้องไปหาที่ใหม่ เขายอมแล้ว พวกเราก็เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วทำไมต้องไม่รับปากแล้ว ไม่จบไม่สิ้นอ่ะน้องสะ ไป พาย เถอะ ชอบเหมือนกันนะ อ้าวพี่อินกัว สวัสดีจ้าอิน ดี กัว ทั้งพี่ทั้งน้องเลย สวัสดี รุ่นพี่ คนจากเมืองตงซินดีกับเธอจัง น่าจะเพราะพี่ชายฉันแบ่งขับให้เจียงหยางครึ่งหนึ่งนะสิ ใครบางคนแกล้งทำให้รู้ไม่จริงมากกว่า ทั้งที่เป็นเพราะคนคนนั้นของเธอมากกว่าอืมไม่พูด ใครอ่ะ เสื้อเขียวนี่ใคร ถึงเหยียน ฮะ ดูอะไรกัน เฉิงเหยียน ก็กำลังดูหน้าแฟนของหลินอี้หยางนะสิ อ๋อ คนของพี่เจียงหยางเหรอ เฉิงเหยียน เธอไม่ใช่แค่แฟนของหลินอี้หยางเฉยๆนะสิ แต่ยังเป็นแชมป์การแข่งรุ่นเยาวชนเมื่อคราวก่อน แล้วก็เป็นดาวเด่นที่เป็นความหวังจะคว้าแชมป์ในเมืองเป่ยเชิง แค่นี้เธอก็กลัวแล้วเหรอ ฉันไม่ได้กลัว แต่ตื่นเต้น ม้ามืดน่ะควรค่าให้รอดูเสมอเลย อืม นี่เสือกว่า มีอะไร หัวหน้าทีมพูของเมืองตงเซ็นน่ะ เอาแต่มองแค่ โอ้ เป็นหัวหน้าทีมด้วยเหรอเฉิงเหยียน เธอดูฉัน ดูทำไมอ่ะ ใครจะไปรู้ล่ะ คิดว่า น่าจะกลัวเธอแย่งตำแหน่งแชมป์ไป คนเก่งๆตั้งเยอะแยะ ฉันก็เป็นแค่นักกีฬาหน้าใหม่ กลัวอะไร ก็เธอเป็นแฟนพี่หยางไง ข้างๆเธอคือใครกันอะเป็นนักกีฬาอาชีพที่โลดแล่นเมื่อหลายปีก่อน ตอนฉันออกจากวงการก็เกษียณตัวเองไปแล้ว ปีนี้จู่ๆก็กลับมา อืม การแข่งปีเนี้ยดุเดือดจริง ๆอ่ะ รีบซ้อมเถอะนะ ได้เลย สู้ ใช่เหรอมันเสาร์ยังอ่ะ ช้าจัง เร่งวันเร่งคืนเว่า ๆวันนี้จะไปดูการแข่ง กินข้าวเย็นเป็นเพื่อนคุณไม่ได้แล้ว คุณไปกินกับอูไว้ก่อนเถอะนะคะ ยังอยู่เฮลซิงกิอยู่เลย วันนี้คงยังไม่ถึง ไม่ต้องสนใจผม ยังอยู่เฮลซิงกิอยู่ งั้นยังจะกลับพรุ่งนี้เหมือนเดิมไหมคะ อาทิตย์นี้ที่มหาลัย ยุ่งกว่าที่ผมคิดเอาไว้ อาทิตย์หน้าจะกลับไวขึ้น2 วัน ว้าว อย่างนี้ถือว่าผิดนัดไหมทุกคน เหมือนแบบพอเป็นแฟนกันแล้วอะผิดนัดอะ พี่ครับ นายมาอยู่นี่ได้ไงอะ มาอยู่กับพี่ช่วงวันหยุดไง ห้ามหน่อยนะ ฉันไม่ว่าง
กลัวอินกลัวห นา น่อย ยไปเที่ยวเองแล้วกัน พี่หยางมอบหมายหน้าที่นี้ให้ผม เดี๋ยวก่อนนะ พี่ดูเลย พี่หยางน่ะจองที่นั่งในร้านอาหารแล้ว แล้วก็โอนเงินให้ผมแล้วด้วย ให้ผมรับผิดชอบกินข้าวเป็นเพื่อน ตั้งแต่พฤหัสถึงอาทิตย์ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้วนายกินข้าวแล้วทำไมต้องไปเอาเงินเขาด้ เขา วย บอกว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขากับพี่ ผมรับผิดชอบลงแรง โอเค เขาเพิ่งบอกนายเหรอ กลางดึกเมื่อวานน่ะ ผมดูเดี๋ยวนะ อ๋อ 2:00 กว่า ตกลงกันแล้วตั้งแต่เมื่อคืนวาน ตี เขา สอง น่า เล ใส่ ย ใจ นะ พี่มากเลยนะ เรามันคนสำคัญมาก ฉันไม่กินข้าวกับนายแล้วล่ะ แต่อย่าเพิ่งบอกเขานะ แล้วก็โอนเงินมาให้ฉันด้วยห้ามมุบมิบละ เอ้า โอ้ ผมจะกล้า มุกมิบเงินพี่เขยได้ยังไง ใช่ไหม พี่เคยเหรอ ชอบไหมชอบ โอนไปให้แล้วนะ อ๋อ จริงด้วยพี่ อืม พี่ไปเดทกับพี่เขยเนี่ย ต้องใช้เงินไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมโอนให้ ทำไมอ่ะ พี่อูเว้ยเขาน่ะพยายามพูดอ้อมๆกับผม ว่าเขากังวลว่าตอนนี้พี่เขย เรียนหนังสืออยู่ไม่มีเงินกลัวพี่ลำบาก เลย พี่สาวนาย เขาน่ะไม่ได้จน แล้วอีกอย่างนะ คนเรียนหนังสือก็เป็นแบบนี้ล่ะ ฉันชอบที่เขาเป็นแบบนี้ รู้แล้วครับรู้แล้วเอาเป็นว่าถ้าพี่ไม่มีเงินก็บอกนะ นายเป็นอะไรของนายเนี่ย ฉันได้เงินรางวัลเยอะมากเลยนะเข้าใจไหม แค่ไม่กี่วันเองนะเนี่ย เริ่มปกป้องกันแล้ว อ่า ฉันไม่พูดกับนายแล้ว ฉันต้องรีบกิน กินเสร็จ โอ้ จะไป แล้ว ซ้อม ได้ เทียนจบ เอาแล้วทุกคนจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน EP ที่ 9 นั่นเองนะฮะในที่สุดนะฮะสิ่งที่เรารอคอยกันมา 8 EP นะฮะก็มาจบลงใน EP ที่ 9 นะฮะนั่นก็คือ First Kiss ของทั้ง 2 คนนั่นเองทุกคนหลังจาก EP ที่ 8 เนี่ยโอ้โหมันอีกนิดนึงนะฮะหลายซีนมากๆนะฮะก็ยังไม่ได้จุ๊บกันสักทีนะฮะจน EP นี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าตอนที่แบบกระชากอินกัวเข้าไปในลิฟต์แล้วพอขึ้นไปบนดาดฟ้านี่คือแบบเรานี่แบบ แน่นอนยังไงก็ต้องเกิดฉาก First Kiss แน่นอนนะฮะแล้วก็โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการจูบที่ละมุนมากจริงๆนะฮะทุกคนและอีอย่างเองนะฮะก็แบบเขาเรียกว่าทนุถนอมอินกัวแบบสุดๆเลยนะฮะถึงแม้ว่าอินกัวเองเนี่ยจะช็อกอยู่ในใจนะแต่ก็แบบก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะฮะเพราะรู้อยู่แล้วไงว่าใจเนี่ยมอบให้อีอย่างไปแล้วนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีความสุขมากแล้วเราก็รู้สึกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันต้องมีซีนหวานๆแบบนี้เนี่ยให้เราได้ดูอีกมากขึ้นแน่นอนทุกคนและยิ่งความรักครั้งนี้ของทั้งสองคนนะฮะยังส่งผลดีนะฮะให้ตัวเมืองเสี่ยวตงนะฮะหรือว่าพี่ชายอินกัวนะฮะกับพี่เจียงอย่างเองนะฮะกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งนะฮะหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นศัตรูกันมาตลอดนะฮะพอรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยทั้งน้องชายน้องสาวตัวเองเนี่ยมาสปาร์กกันนะฮะก็ทำให้ทั้งสองคนเหมือนจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะเห็นไหมต้องบอกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมีแต่ผลดีทั้งนั้นเลยนะฮะทุกคนแต่อีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่ก็ยังรู้สึกกังวลมากๆเช่นกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของระยะทางของทั้งสองคนนะฮะรวมถึงเวลาที่มันสั้นลงเรื่อยๆนะฮะด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนเองนะฮะก็ต้องไปโฟกัสหน้าที่ของตัวเองนะฮะอย่างตัวอี้หยางเนี่ยก็ต้องกลับไปเรียนที่เฮลซิงกินะฮะหรือว่าตัวอินกัวเองก็ต้องโฟกัสกับการแข่งขันนะฮะก็เลยทำให้เขาเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันมากนะฮะรวมถึงตัวอี้หยางเองก็โอ้โหต้องเขาเรียกว่างานที่มหาลัยมันเยอะมากๆบวกกับตัวเองก็ไม่สบายอีกนะฮะทุกคนทำให้ไม่สามารถมาหาอินกัวได้ในสัปดาห์นี้นะฮะก็แอบเห็นสีหน้า
นอยๆเหมือนกันนะแบบอุตส่าห์ได้เป็นแฟนกันแล้วอะแล้วก็ผิดนัดกันครั้งแรกนะฮะอันนี้ก็แอบภาวนานะว่าอิงกัวอย่านอยห้ามนอยเด็ดขาดนะครับเข้าใจนิดนึงนะฮะด้วยความที่แบบอีกอย่างเองก็ไม่อยากเอาตัวเองมาแบบในสภาพที่ไม่สบายไงทุกคนก็เลยอ้างนู่นอ้างนี่นะฮะถ้าเกิดว่ามาในสภาพที่ไม่สบายเนี่ยเชื่อว่าอิงกัวเองต้องเป็นห่วงแล้วก็แบบอาจจะหลุดโฟกัสกับการแข่งขันก็ได้นะฮะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราเก็บความเขินความแบบจิกหมอนเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันทุกคนแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันต่อแล้วกันนะฮะว่า EP ต่อไปเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมใน EP ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ